นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าแนะพิชิตรีบลาออกเสียม้าเพื่อรักษาขุนหลังจากศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมพิจารณาคำร้องของ 40 สวให้วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐา ทวีสินและนายพิชิตชื่นบานในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้มีการวิเคราะห์ถึงผลที่จะตามมาถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องและให้นายเศรษฐากับนายพิชิตหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนก็จะเกิดปัญหาทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งจึงมีกระแสข่าวว่านายพิชิตชื่นบานจะยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ซึ่งเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมหรือตัดตอนคำร้องของ 40 สวซึ่งถ้าหากนายพิชิตได้ตัดสินใจยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งจริงก็จะทำให้วาระการพิจารณาคำร้องของ 40 สวต้องตกไปเพราะไม่มีเหตุให้ต้องพิจารณาการพ้นสภาพรัฐมนตรีของนายพิชิตที่ได้ลาออกไปแล้วส่วนกรณีของนายเศรษฐาซึ่งเป็นคำร้องที่ต่อเนื่องกันต้องมีคำสั่งยกคำร้องไปเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามคำร้องของ 40 สวอาจจะตกไปแต่ยังมีคำร้องอื่นที่มีการยื่นต่อปปช.ให้พิจารณาการปฏิบัติหน้าที่ของคุณเศรษฐาในประเด็นจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกรณีการทูลเกล้ารายชื่อนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งถือว่าความผิดสำเร็จแล้วจึงสามารถพิจารณาในประเด็นการจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและความผิดตามประมวลจริยธรรมร้ายแรงได้อีกแม้ว่านายพิชิตจะลาออกจากตำแหน่งไปแล้วก็ตามแต่วิบากกรรมของนายเศรษฐาก็ยังมีอยู่เพียงแต่สามารถซื้อเวลาออกไปได้อีกระยะหนึ่งขอไปตายดาบหน้าถ้าผมเป็นนายพิชิตชื่นบานผมจะรีบลาออกทันทีเพื่อตัดตอนไม่ให้ปัญหาลุกลามไปถึงนายเศรษฐาภาษาเซียนหมากรุกเขาเรียกว่ายอมเสียมาเพื่อรักษาขุนด้านนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าเศรษฐาหน้าขมำ23 นี้ศาลจะพิจารณาอนาคตเศรษฐาจะอยู่หรือจะไปจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าคดีมีมูลคุณสมบัติของรัฐมนตรีตามมาตรา 160 วงเล็บ 4 มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์วงเล็บ 5 ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงวงเล็บ 7 ไม่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอการลงโทษจุดตายแรกคือความซื่อสัตย์ที่เป็นที่ประจักษ์ทนายถุงขนมมันมีที่มาที่ไปมีข้อต่อสู้คือถูกจำคุกจริงแต่เป็นคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษาของศาลให้จำคุกจุดตายที่ 2 ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมถูกถอนใบอนุญาตทนายตราบาปนี้ยังติดตัวคุณสมบัติเทพของคนเป็นรัฐมนตรีต้องขาวจั๊วไม่ใช่คนกระดำกระด่างคนเทาๆคนที่ยังมีข้อสงสัยจึงไม่น่าเป็นรัฐมนตรีได้คนเสนอชื่อและลงนามสนองพระบรมราชโองการต้องรับผิดชอบต่อการกระทำขัดรัฐธรรมนูญหากศาลสั่งรับคดีไว้พิจารณานายกและรัฐมนตรีอาจต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ให้รองนายกรักษาการจนกว่าศาลจะชี้เป็นชี้ตายตุ้มต่อมกันไปขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งโพสต์ข้อความว่าพฤหัสนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญออกได้กี่หน้าหน้าที่ 1 ไม่รับคำร้องคุณเศรษฐาก็ยังอยู่ยุโรปด้วยความสบายใจต่อไปหน้าที่ 2 รับคำร้องแต่ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คลื่นความร้อนคงแผ่ไปถึงยุโรปหน้าที่ 3 รับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่1 รายคนที่เวียนเทียนวันวิสาขบูชาอาจได้ร่วมงานบุญเป็นงานสุดท้ายหน้าที่ 4 รับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่2 รายเที่ยวบินกลับจากยุโรปที่ต่อไปญี่ปุ่นอาจไม่รื่นเริงนักมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ